กราบสวัสดีค่ะวันนี้นำเสนอตอนวิธีการทำน้ำยาเร่งรากให้กับต้นไม้ค่ะสำหรับใช้ในการช่ำกิ่งตอนกิ่งแช่เมล็ดพันธุ์แล้วก็ใช้รดน้ำต้นไม้ได้ด้วยค่ะซึ่งประโยชน์ของน้ำยาเร่งรากนั้นนะคะ 1. ช่วยให้ต้นไม้งอกรากแตกแขนงไวค่ะ 2. ต้นไม้จะมีความสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ 3. ไม่ว่าจะเป็นการปักชำหรือว่าตอนกิ่งแม้กระทั่งแช่เมล็ดพันธุ์ก่อนที่จะนำไปปลูกก็ง่ายนะคะและข้อที่ 4 นะคะน้ำยาเร่งรากสูตรนี้มันจะทำให้รากงอกไว100%แน่นอนค่ะเราจะสูญเสียกิ่งพันธุ์น้อยหรืออาจจะไม่สูญเสียเลยนะคะอีกทั้งยังนำน้ำยาเร่งรากนี้นะคะไปทำการรดน้ำต้นไม้เพื่อบำรุงรากได้อีกด้วยนะคะท่านผู้ชมเอาละเราจะไม่พูดมากไปดูส่วนผสมของน้ำยาเร่งรากกันเลยค่ะอย่างที่1ก็คือเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ5ช้อนโต๊ะค่ะ2กะปินะคะ1ช้อนโต๊ะ3น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะและ4ผงชูรส1ช้อนโต๊ะค่ะท่านผู้ชมและต่อมาก็คือวิธีการทำน้ำยาเร่งรากค่ะท่านผู้ชม1ก็คือเตรียมถ้วยและช้อนนะคะไว้สำหรับคนผสมน้ำยาเร่งรากค่ะข้อที่2ทำการตักน้ำตาลทรายลงไปในถ้วย2ช้อนโต๊ะนะคะ3เติมผงชูรสลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะท่านผู้ชม4ตักกะปิค่ะใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ5ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังจำนวน5ช้อนโต๊ะค่ะท่านผู้ชมจากนั้นก็ทำการขยี้ค่ะแล้วก็คนเพื่อผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะเมื่อเสร็จแล้วก็ให้เทใส่ขวดปิดฝาให้แน่นนะคะเก็บไว้ใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมเมื่อเราได้น้ำยาเร่งรากเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้เรามาพูดถึงวิธีการใช้น้ำยาเร่งรากกันบ้างนะคะ 1. นำไปใช้กับกิ่งตอนหรือว่ากิ่งปักชำโดยการนำกิ่งนั้นนะคะมาจุ่มลงในน้ำยาเร่งรากที่เราทำเสร็จเมื่อสักครู่นะคะมันจะเข้มข้นนะคะเราก็สามารถนำไปจุ่มแช่ไว้ประมาณ5นาทีพอค่ะจากนั้นก็นำกิ่งนั้นไปปักชำในกระถางหรือว่าแปลงปลูกต่อไปได้นะคะข้อที่2หากว่าต้องการจะลดความเข้มข้นของน้ำยาเร่งรากลงนะคะก็สามารถทำได้เช่นกันก็คือให้นำน้ำยาเร่งรากนะคะมาผสมกับน้ำเปล่าค่ะในอัตราส่วน1:3แล้วนำมาแช่ก่อนที่จะนำไปปลูกนะคะใช้เวลาประมาณ15-30นาทีค่ะจากนั้นก็สามารถนำกิ่งเหล่านั้นนะคะไปปลูกได้ตามปกติเช่นกันค่ะวิธีการใช้น้ำยาเร่งรากเพื่อบำรุงรากให้รากเขาเกิดเยอะๆกับต้นไม้หรือว่าต้นผักของเราที่เพิ่งปลูกก็ได้นะคะสามารถใช้ได้เช่นกันค่ะโดยการนำน้ำยาเร่งรากประมาณ 4-6 ช้อนโต๊ะนะคะนำไปผสมกับน้ำสะอาดในปริมาณ20ลิตรค่ะแล้วนำไปรดน้ำต้นไม้หรือว่าต้นผักนะคะรากเขาจะแข็งแรงแล้วงอกเร็วขึ้นค่ะวิธีนี้สามารถนำเมล็ดพันธุ์พืชผักนะคะมาแช่ไว้สักประมาณ15-20นาทีก่อนนำไปปลูกก็ได้นะคะข้อดีของน้ำยาเร่งรากสูตรนี้นะคะคือประหยัดค่ะมันสามารถทำเองได้นะคะทำใช้เองได้ง่ายๆจากของที่มันมีอยู่ในครัวของเราค่ะแล้วก็นำมาใช้ซ้ำได้อีกนะคะท่านผู้ชมช่วงนี้นะคะซาร่าไทยมีการตัดกิ่งปักชำต้นไม้หลายสายพันธุ์ค่ะเลยทำไว้ใช้ดีมากๆเลยค่ะง่ายประหยัดปลอดภัยและก็สะดวกใช้ซ้ำได้ด้วยค่ะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
และอย่าลืมกดกระดิ่งสาระไทยขอบคุณและสวัสดีค่ะ